เคยสงสัยบ่ครับว่าในอนาคตเนี่ยเรายังจะต้องก้มหน้าก้มตาจิ้มหน้าจอมือถือแบบเนี้ยไปอีกนานหรือเปล่าวันนี้แอดไปเจอข่าวใหญ่ระดับโลกที่เขากำลังลืออยู่ครับว่าเจ้าพ่อ AI ของ OpenAI คือค่ายที่สร้าง ChatGPT นะครับได้แอบไปจับมือกับโจนี่ไอฟ์นักออกแบบ iPhone และ iPad พวกเขาเนี่ยกำลังซุ่มพัฒนาอุปกรณ์ชิ้นใหม่มานานกว่า2 ปีแล้วเด้อแล้วสิ่งที่หลุดออกมาล่าสุดคืออีหยังฮู้บ่ครับพี่น้องมันบ่แม่นมือถือแว่นหรือแหวนไฮเทคเด้อแต่มันคือโดนัทไฮเทคครับผมมันคือหยังนอบาดเนี่ย เรื่องเนี้ยมันเริ่มจากข่าวหลุดของสำนักข่าวใหญ่ระดับโลกอย่างบูมเบิร์กครับโดยนักข่าวสายเทคตัวพ่ออย่างมาร์คเยอร์แมนเขาไปได้ข้อมูลวงในมาครับว่าเจ้าอุปกรณ์ชิ้นเนี่ยคือ AI ลับสุดยอดครับพี่น้องหน้าตาของอุปกรณ์ชิ้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเป็นโลหะทรงกลมมีรูตรงกลางทรงโดนัทนะครับขนาดประมาณจานรองแก้วน้ำบ้านเรานี่แหละซึ่งถือได้ด้วยมือเดียวที่สำคัญคือมันไม่มีหน้าจอครับไม่มีกระจกให้แตะไม่มีแป้นพิมพ์ให้กดแต่มันมีกล้องเลนส์กว้างพิเศษและไมโครโฟนรอบตัวพร้อมเซ็นเซอร์จับสภาพแวดล้อมนั่นแปลว่ามันไม่ได้ฟังแค่เสียงเราเด้อแต่มันมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราได้กล่องลำโพงทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราคุยด้วยมันก็จะนิ่งๆเหมือนก้อนพลาสติกตั้งบนโต๊ะแม่นบ่ครับแต่เจ้าโดนัทตัวเนี่ยภายในมันจะมีกลไกขยับได้เวลาเราพูดคุยกับมันชิ้นส่วนโลหะและไฟสถานะจะเคลื่อนไหวตามเสียงตอบรับทำให้เราเนี่ยรู้ทันทีว่ามันกำลังฟังคิดหรือกำลังทำงานให้เราอยู่เหมือนมันมีชีวิตและนั่งคุยอยู่ในห้องเดียวกับเราครับผมมันมีแบตเตอรี่ในตัวพร้อมแท่นชาร์จแยกต่างหากคาดว่าจะเปิดตัวช่วงราคาประมาณ$300 ถึง$400หรือราวๆ10,000 ถึง 14,000 บาทและคาดว่าจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันจริงๆเนี่ยช่วงปี2027ฟังดูแล้วหลายคนอาจจะทักว่าเอ้ามันก็แค่ลำโพงบลูทูธพูดได้บ่แม่นติแอดว่ามันกระส่งคืออยู่เด้อครับ แต่ข้างในมันมี AI ครับลองคิดเบิ่งเด้อลำโพงสั่งด้วยเสียงเนี่ยที่เคยหูจักเวลาเราจะใช้ต้องพูดตรงๆเช่นเปิดไฟหน่อยหรือขอเพลงหน่อยแล้วมันก็จบแค่นั้นแต่เจ้าโดนัท AI ตัวเนี้ยมันใส่สมอง ChatGPT เวอร์ชั่นเต็มรูปแบบบวกกับดวงตาหูและเซ็นเซอร์เข้าไปด้วยครับสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยถือขวดยามาวางบนโต๊ะพี่น้องไม่ต้องอ่านฉลากยาตัวเล็กๆให้เมื่อยตาเด้อแค่เราหันไปถามเจ้าโดนัทว่าขวดยาเนี่ยกินตอนไหนนะพอ AI มันเห็นขวดยาปุ๊บมันจะตอบเราทันทีครับหรือไม่ก็สมมุติว่าเรากำลังต้มแกงอยู่ในครัวไม่ต้องเดินไปเปิดดูแค่ถามว่าแกงในหม้อเนี่ยได้ที่หรือยังต้องปิดแก๊สหรือยัง AI มันเห็นควันเห็นสภาพอาหารในหม้อแล้วคอยเตือนเราได้เลยครับผมเนี่ยคือการก้าวข้ามจากยุคคำสั่งเสียงไปสู่ยุคการรับรู้บริบทแวดล้อมครับพี่น้องทำไม OpenAI เนี่ยถึงต้องยอมเสี่ยงสร้างโดนัท AI อันเนี้ยขึ้นมาทั้งที่โดนค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เนี่ยฟ้องร้องเรื่องการดึงตัวทีมงานและเทคโนโลยีความลับไปใช้ด้วยซ้ำมีการเจาะเบื้องหลังเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่ามันคือการล้างบางสมาร์ทโฟนเพราะตลอด15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์เราถูกขังอยู่ในหน้าจอครับจะทำอะไรก็ต้องเปิดแอปจิ้มมือถือแต่ OpenAI เนี่ยมองว่ามันคือขั้นตอนที่ซับซ้อนเกินไปแม้ในอนาคตเนี่ยมนุษย์ไม่ควรต้องมานั่งดูไอคอนแอปเพียงแค่พูดความต้องการออกไป AI เนี่ยจะวิ่งไปจัดการเบื้องหลังให้ทั้งหมดครับแต่แอดกลับคิดว่ามีจอมันก็ยังดีอยู่เด้อครับเพราะยังไงหน่อยมันก็วิดีโอคอลได้เนาะหรืออยากเบิ่งหนังเบิ่งคลิปเนี่ยก็เปิดเบิ่งได้แม้ก่อนหน้าเนี่ยเคยมีคนทำเข็มกลัด AI ออกมาขายครับแต่มันเจ๊งไม่เป็นท่าเพราะสมองกลเนี่ยมันยังไม่ฉลาดพอแล้วการเอาไปติดตัวเดินไปมาทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนแอบถ่ายหรือแอบฟังครับ OpenAI เนี่ยจึงแก้เกมด้วยการทำของใช้วางในบ้านก่อนครับการวางโดนัทไว้บนโต๊ะกินข้าวหรือในครัวคนในครอบครัวเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัย
และยอมรับได้ง่ายกว่าการเอาแว่นติดกล้องหรือเข็มกลัดไปเดินตามถนนนั่นเองครับผมลองคิดเบิ่งนะครับพี่น้องถ้ามันมีมาใส่อีหลีพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาเนี่ยที่อ่านหนังสือบ่คล่องบ่ถนัดพิมพ์ลายต่อไปเนี่ยแค่มีเจ้าโดนัทตัวเนี่ยวางอยู่กลางบ้านคุยภาษาไทยภาษาถิ่นได้เลยเด้ออยากรู้อะไรอยากทำอะไรแค่พูดและชี้ให้มันดูเดี๋ยวมันก็ไปจัดการให้วสันทอ ไทยเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวครับลูกหลานเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านเจ้าโดนัทตัวเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นเพื่อนประจำบ้านคอยเตือนเรื่องกินยาคอยดูว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยล้มไหมหรือช่วยสอดส่องความปลอดภัยภายในบ้านได้แบบวินาทีต่อวินาทีด้วยครับผมร้านค้าในไทยร้านขายของชำร้านอาหารตามสั่งต่อไปเนี่ยก็สามารถใช้ AI เนี่ยช่วยตอบลูกค้าติดตามออเดอร์ทำบัญชีหลังบ้านโดยที่เจ้าของร้านเนี่ยแค่นั่งคุยกับมันเฉยๆแบบไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอคอมพิวเตอร์อีกต่อไปด้วยครับสรุปคือเจ้าโดนัท AI เนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่ OpenAI ตั้งใจสร้างมาเพื่อแทนมือถือเขาเน้นความง่ายแค่พูดคุยแสดงท่าทางปกติไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องเข้าแอปจุดประสงค์ที่แท้จริงของมันก็คือการทำให้ชีวิตชาวบ้านธรรมดาสะดวกสบายขึ้นและใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับพี่น้องถ้าชอบสาระล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ